ในเมื่อเสือเป็นตำรวจให้พ่อไม่ได้เสือก็ต้องทำงานอื่นตอบแทนอะไรที่ผมทำเพื่อทดแทนบุญคุณพี่ไอ้กับคุณพ่อได้ผมจะทำทุกอย่างความแค้นเรายังปล่อยวางได้แต่บุญคุณมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตผมไม่ใช่นักเลงผมเป็นแค่พ่อค้าข้าวเท่านั้นไม่มีแสงตะวันให้เห็นผมรู้ว่าพวกนักเลงมีวิธีการแก้ปัญหาในแบบของตัวเองแต่คนอย่างผมก็ไม่ยอมให้ใครมาทำตัวเป็นสารเตี้ยเด็ดขาดที่ไม่เคยเจอจากใครจนวันนึงที่เธอเข้ามาชีวิตฉันหลานชายของลิมเม่งฮงเนี่ยนะจะทำงานสุจริตได้ชาติเสือพันมังกรเร็วๆนี้